สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมโตเกียวกูนอเวคเคนนิ่งนะครับผมโดยวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีประเด็นในคอมมูไทยมากเลยนะครับผมก็คือตัวละครอาริมะนักสืบที่ไร้พ่ายนะครับผมตัวละครอาริมะเนี่ยเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับผมระดับ SP นะครับ CP เนี่ยถือว่าสูงมากนะครับถ้าไม่มีเซลล์เนี่ยก็คืออันดับ1นะครับพลัง158161นะครับถ้ามีเซลล์เนี่ย173843เลยนะครับอันดับ1เนาะซึ่งห่างจากคิเดะเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ171นะครับอาริมาเท่าไหร่นะอาริมามัน173 2,000เลยนะครับแล้วก็ถ้าใส่ของด้วยเนี่ยมันห่างเยอะมากนะครับผมเนาะ2-3,000 2-3,000เลยนะครับผมเนาะเรามาเริ่มด้วยลูกบอลกันเลยดีกว่านะครับผมไปอย่ารอช้าอย่าเสียเวลานะครับโดยลูกบอลเนี่ยเมื่อ CCG ฝ่ายเรานะครับสร้างดาเมจนะครับให้กับศัตรูที่ต่ำกว่าเลือด 50% นะครับจะเพิ่มคลีแล้วก็คีดาเมจนะครับอัตราคีแล้วคีดาเมจเนาะ3%สูงสุดได้ 12% นะครับแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายตายนะครับไม่ว่าจะด้วยฝีมือใครก็ตามนะครับอาริมาเนี่ยจะอัพการ์ดเป็นเลเวล3นะครับผมอันนี้จำให้ดีนะเป็นเลเวล3อันนี้คือเป็นหนึ่งในจุดเด่นและหนึ่งในข้อเสียด้วยนะครับผมนะต่อไปเอฟเฟกต์กดการ์ดนะครับสร้างดาเมจไร้เทียมทาน 300% นะครับให้กับศัตรูทั้งหมดไร้เทียมทานขั้นยอดคืออัตราคิ2เท่านะครับมองข้ามการป้องกันนะครับแล้วก็อัตราบล็อกด้วยแล้วก็ทุกครั้งที่ HP ของเป้าหมายลดลง 20% นะครับสร้างดาเมจเพิ่มเติม 80% นะครับให้ตี1ครั้งนะทำดาเมจเพิ่ม1ครั้งนะครับต่อไปเอฟเฟกต์0ดาวนะครับเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราและเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำให้ตัวละครฝ่ายศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับได้รับผู้ทรงพลังจ้องมองนะครับหลังจากที่ตัวเองใช้สกิลแอคทีฟเนี่ยจะตีตัวนั้นซ้ำนะครับด้วยดาเมจไร้เทียมทาน 180% ไร้เทียมทานก็เหมือนกดการเนาะแต่ว่าเปลี่ยนจาก 60% 80%เป็น 60% นะครับซึ่งผู้ทรงพลังจ้องมองเนี่ยเพิ่มลดออสแตทของอีกฝ่ายนะครับของตัวละครนั้นเนาะ 4% นะครับแล้วก็ความสามารถด้านการโจมตีเนี่ยลดลง 12% เลยนะครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราเนี่ยจะทำให้เลเวลของอีกฝ่ายเนี่ยเลเวลสกิลเหลือ1นะครับไร้เทียมทานก็เมื่อกี้เนาะก็คือจาก 80%เหลือ 60% นะครับเนาะต่อไปเอฟเฟกต์1ดาวนะครับเอฟเฟกต์1ดาวเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำให้เบสสแตทของ CCG ฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 12% โดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมแล้วก็ในสนามเนี่ยทุกครั้งที่มีตัวละคร CCG 1ตัวนะครับจะเพิ่ม all stat ของตัวละครอาริมะเนี่ย 4% ก็คือ 16% นะครับถ้ามีบนสนามเป็น CCG ทั้งหมดนะครับแล้วเมื่อ HP ของตัวละครฝ่ายศัตรูต่ำกว่า 50% เป็นครั้งแรกนะครับจะมอบตีบวกอาวุธเป็นบัฟสีฟ้านะครับ1อันให้กับตัวเองนะครับสูงสุดได้4อันนะครับซึ่งตีบวกอาวุธเนี่ยเพิ่มการโจมตี 4% นะครับอัตราคี 4% นะครับก็คือสูงสุดก็คืออย่างละ16นะครับแล้วก็ถ้าตัวเองเนี่ยได้รับตีบวกอาวุธ2ครั้งเป็นครั้งแรกนะครับก็จะอัพการ์ดเนาะก็คือมีอัพการ์ด2ทางก็คืออีกฝ่ายเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% 2ตัวครั้งแรกนะครับก็จะได้อัพ1เวลนะครับแล้วก็อีกฝ่ายตายนะครับจะได้อัพ3เป็นขั้น3เลยนะครับจากลูกบอลแดงนะครับผมต่อไปเอฟเฟกต์3ดาวนะครับเมื่อตัวเองสร้างดาเมจนะครับจะทำให้การป้องกันของเป้าหมายเนี่ยลดลง 10% นะครับ1เทิร์นสูงสุดได้3ครั้งก็คือทำดาเมจ3รอบนั่นแหละนะครับถ้าใช้กับฮิเดะก็ง่ายๆเลยนะครับผมเมื่อสิ้นสุดรอบฝ่ายเรานะครับหากตัวเองเนี่ยหมายถึงตัวอาริมะเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟนะครับในเทิร์นที่ผ่านมานะครับจะทำให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเนี่ยได้รับไฟฟ้าประหาร1รอบนะครับซึ่งไฟฟ้าประหารเนี่ยจะไม่สามารถฮิลได้นะครับผมอีกฝ่ายจะไม่สามารถฮิลได้นะครับแล้วก็หลังจากที่โจมตีเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์ทำดาเมจโดนดาเมจแรงขึ้น 6% นะครับไม่ใช่สิเหมือนกับจะแปลผิดเนาะอ่า แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อถูกแล้วครับถูกแล้วครับมันหมายถึงว่าตัวที่โดนนะครับจะโดนดาเมจเพิ่มขึ้น 6% นะครับสูงสุดได้4ครั้งก็คือ 24% นะครับก็คือใช้ฮิเดะแล้วก็อาริมะ2ใบนะครับสแต็กจะเต็มที่เลยนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับก็โดยรวมแล้วตัวละครมันเป็นแท็กทำดาเมจนะครับมันทำออกมาได้เหมาะสมกับแท็กของมันนะคือทำดาเมจนะครับในเรื่องของการอัพดาวนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวละครอาริมะเนี่ยการอัพดาวหลังจากที่6ดาวไปแล้วเนี่ยค่อนข้างมีผลนะครับเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในเรื่องของการอัพสกิลนะครับโดยจะมีแบ่งเป็นหลักๆก็คือเป็นเสริมด้านการโจมตี4อันแล้วก็ด้านการป้องกัน5อันนะครับผมอันแรกครับด้านการโจมตีก็คือเพิ่มคีย์ดาเมจ 10% ให้ตัวเองนะครับอันที่2
ถ้า HP สูงกว่า 50% นะครับดาเมจพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 6% นะครับอันที่3อันที่3อันนี้นะครับในการต่อสู้เนี่ยตัวอาริมะจะสร้างดาเมจเพิ่มขึ้น 5% นะครับก็รวมกันแล้วก็เป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ5% 5%5%ครับ 5% เนาะแล้วก็อัตราคลินะครับของ CCG เนี่ยเพิ่มขึ้น 5% นะครับต่อไปในเรื่องของการป้องกันนะครับในการต่อสู้ตัวอาริมะเนี่ยได้รับดาเมจลดลง 5% นะครับเพิ่มความสามารถด้าน HP นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ 5%ศัตรูที่ถูกผู้ทรงพลังจ้องมองจะลดลง 12% ก็คือตัวที่พลังโจมตีเยอะที่สุดนั่นแหละนะครับดาเมจลดลง 12% เลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ยืนหลังก็ได้นะครับดาเมจที่ได้รับของตัวละคร CCG ฝ่ายเราลดลง 5% เท่ากับอาริมะเนี่ยลดดาเมจไปแล้ว 10% นะครับแล้วก็เพิ่มการป้องกันของตัวเองนะครับ 5% นะครับโดยขอบเขตเนี่ยเป็นขอบเขตเลเวล 12 นะครับที่เราอัพเนาะตันแล้วนะครับเซลล์เราใส่เป็นเซลล์โจมตี 12 แถวนะครับ Modify เป็น Modify โจมตี 2 ช่องแล้วก็มองข้ามการยับยั้งนะครับก็คือตีธาตุที่เราแพ้ทางเนี่ยแรงขึ้นนะครับเนาะส่วนศักยภาพเราใส่เป็นโจมตีก่อน3ทุบ4แล้วก็เท้า2นะครับยุทธวิธีแท็กติกนะครับเราใส่เป็นแท็กติกแดงนะครับแล้วก็ตีตัวยั่วยุนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวอาริมะคิโชนะครับต้องบอกก่อนเล่นเลยนะครับว่าตัวละครมันเนี่ยค่อนข้างที่จะพึ่งเงื่อนไขเยอะนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่ไม่เก่งนะครับแต่แค่ว่ามันเก่งในมือเฉพาะคนนะครับมันไม่ได้เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนอาจจะเอาไปเทียบกับฮิเดะนะครับซึ่งฮิเดะเนี่ยมันเก่งในมือทุกคนนะแยกก่อนนะฮิเดะเนี่ยมันเก่งในมือทุกคนนะครับแต่ว่าตัวของอาริมะมืดเนี่ยอาริมะใหม่มันเก่งในมือบางคนคือในมือที่เป็นเมน CCG นะครับคนที่อยู่ในมือเมน CG เนี่ยเขาไม่ได้กลัวหลุมดำนะครับอาริมามืดเขาไม่ได้กลัวหลุมดำอาริมามืดเขาแรงอันนี้เราเจอ BYS นะครับเนาะเขาเล่นอาริมาเล่น CG เหมือนกันนะครับมาดูกันว่าอาริมะเขากับอาริมะเราใครจะแรงกว่านะครับไม่มีใครโดนหลุมดำทั้งคู่เนาะดูว่าเราจะแรงแค่ไหนนะครับผมเนี่ยดาเมจ5 ล้านแรงมากนะครับตีหมู่5 ล้านนะครับและอย่าลืมว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขามีทั้งอาริมะมีทั้งฮิเดะที่เพิ่มความอึดมาแล้วนะครับผมโดน5 ล้านนี่คือยังแรงมากนะครับสามารถกวาดได้เลยเห็นไหมต่อให้โดนหลุมดำนะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแยกเนาะอยู่ในคลิปนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวจะไปอัดแยกทีนึงคือผมจะเทสกับID คุณแม็กนะครับก็คือคุณลิงก์เนาะถือชื่อลิงก์เนี่ยแหละก็เป็นท็อป5ของเกมนะครับในเรื่องของพลังนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเทสให้ดูว่าถ้าเราโดนหลุมดำนะครับถ้าเราโดนหลุมดำแล้วตัวละครมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สาเหตุที่ทำไมผมถึงใช้อาร์มอนนะครับเนาะแต่ผมจะแสดงโชว์ทีมให้ดูว่าทีมที่เบสที่สุดแล้วสำหรับ DCG ในตอนนี้นะครับเป็นทีมไหนนะครับซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่ใช้จูโซฮาราวีหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายแยกทีหลังนะครับอันนี้เดี๋ยวจะดูเป็นตัวของ RTA ก่อนเนาะโชว์เคสไปก่อนนะครับไม่ต้องห่วงเนาะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะแต่ตั้งใจทำจริงๆนะครับให้ทุกคนได้เห็นจริงว่าตัวละครมันเนี่ยไม่เก่งนะครับคือมันก็ผมด้วยความที่ว่าเป็นกิลด์ใหญ่เนาะมันก็มีหลายคนที่เขาเป็นเมน CCG แล้วเขารู้สึกว่าแบบตัวละครมันไม่ได้ไม่เก่งเลยพี่แต่แค่แบบว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ในมือคนที่เขาเป็นเมน CCG จริงๆหรือเปล่าอัพบ้านโตแค่ไหนนะครับคือบอกก่อนเลยอาริมะตัวนี้ค่อนข้างเงื่อนไขเยอะนะครับหนึ่งเลยคือต้องบ้านโตในระดับหนึ่งเนาะก็คือแบบพลังใกล้ๆล้านสี่หรือล้านสี่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ที่เป็นล้านสี่ที่เป็นเมน CCG เลยก็คืออัพ CCG แบบฟูลสุดทางฟูลเส้นทางแล้วนะครับผมเนาะมันถึงจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเลยคือควรจะ 3S นะครับเพราะ 3S เนี่ยจะไม่ค่อยกลัวหลุมดำแล้วตัวมันเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยมันจะคล้ายกับโนโรนะครับในบรรดาตัวแสงมืดมันจะคล้ายกับโนโรคือตัวมันเก่งตัวมันโกงแต่ถ้าคุณบอกว่าเจอหลุมดำแล้วโง่โนโรเจอหลุมดำก็โง่เหมือนกันครับนึกออกไหมคือเมน RO เนี่ยเขาเจอประสบการณ์นี้มาแล้วคือโนโรเจอหลุมดำแล้วง่อยนะครับเมน CCG อาจจะยังไม่เคยว่าเจอหลุมดำแล้วง่อยเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวก็กันหลุมดำน้องอาริมาเขียวก็กันหลุมดำอาร์มอนก็กันหลุมดำนะครับแต่ว่าของ RO เนี่ยมันโดนมาเยอะครับก็คือตัวของโนโรเนี่ยไม่มีกันหลุมดำนะครับคนเอาไปเทียบกับตัวของจูโซฮาโลวีนนะครับจูโซฮาโลวีนแรงกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ม้าเขียวแรงกว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ผมต้องแยกเป็นข้อๆเนาะหนึ่งคือตัวของจูโซฮาโลวีนและม้าเขียวเนี่ยช่วงที่มันมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่อีกฝ่ายหรือทีมคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ค่อยมีทีมถึงในปัจจุบันฮิเดะก็ยังไม่มีโนโรก็ยังไม่มาหรือตัวของอันเทคุก็ยังไม่ได้รับการอัปเกรดนะครับนึกออกไหม CCG ก็มีแต่ตัวบางๆซึ่งพอทีมบางๆมาเจอกันกับตัวของจูโซหรืออาริมะเนี่ยมันสู้ง่ายครับนึกออกไหมมันสู้ง่ายแต่พอมันเปลี่ยนไปยุคของทีมถึกเนี่ยถ้าพวกตัวละครพวกที่ผมพูดมาเนี่ย2ตัวเนี่ยก็คือมาในยุคทีมถึกเนี่ยผมบอกเลยว่าประโยชน์ก็น้อยนึกออกไหมครับมันก็บางและที่สำคัญเลยคืออาริมะมันมาในทีมถึกมันมาในช่วงที่เจอยุคทีมถึกเนี่ยอย่างเงี้ยเป็น2ซัพพอร์ตเนาะก็คือข้างหน้าเป็นนากิข้างหลังก็น่าจะเป็นไม่คาเนกิก็อาริมะนะครับอาริมะฮาโลวีนเพิ่มความถึกเนาะเนี่ยขนาดเป็นทีมถึก RO ทีมถึกก็ไม่สามารถยืนได้นะครับผมถ้าเจอ CCG ที่เขาปั้นมาสุดๆนะครับเนาะผมบอกเลยว่าวิลเลียมID เนี่ยไม่ได้เน้นไปอัพ CCG ตั้งแต่แรกนะครับเน้นไปในเรื่องของ RO อันเทแล้วก็ไม่มีองค์กรนะครับ CCG นี่คือเป็นเขาเรียกว่าปั้นค่อนข้างน้อยนะครับผมเพิ่งมาปั้นเยอะตอนที่ผมให้คำแนะนำเขานะครับก็นั่นแหละครับถ้าสมมุติว่าคุณลองคิดสภาพว่าถ้าอาริมะมาในยุคที่อีกฝ่ายมีแต่ตัวบางก็คง Impact กันในเกมไม่ต่างจากตัวของฮาโลวีนหรืออาริมะเขียวนึกออกไหมครับดีไม่ดีมะเร็งหนักกว่าเหมือนช่วงโนโรดีไม่ดีมะเร็งแบบโนโรด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้ที่เราเห็นคือเห็นไหมดาเมจขั้น2ดาเมจทำไป4 ล้านเลยนะในขณะที่เขาเล่นทีมอื่นแล้วก็บ้านโตนะครับ1.4 ล้านนะคือไม่เบานะครับดาเมจไม่เบานะครับเนาะแต่ว่า CCG มันยังมีจุดอ่อนอยู่เนาะอย่างที่ผมบอกนะครับจุดอ่อนของ CCG ใหญ่ๆเลยคืออีกฝ่ายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเจนโลได้ตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยไหมครับสามารถเจนโลได้ซึ่งตัวละคร CCG เนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้โลนะครับนะเพราะฉะนั้นนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงใส่อาร์มอนมานะครับผมเพื่อมาดิดโลยังไงล่ะนะครับประมาณนี้นี่ขนาดเราโดนหลุมดำนะครับสังเกตว่าเราโดนหลุมดำก็ยังแรงนะครับเห็นไหม1.4 ล้านนะครับบางคนเนี่ยตั้งความคาดหวังไว้เยอะว่าตัวมันควรจะแรงกว่านี้นะครับเนี่ย1.9 ล้านมันก็แรงเห็นไหมครับคือมันไม่ใช่ไม่แรงครับแต่ว่าเราคาดหวังกับตัวละครมันมากเกินไปนะครับคือถ้าให้ผมจัดเทียร์เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมก็ให้อยู่เทียร์เดียวกับฮิเดะนะครับแต่ว่าอันดับน้อยกว่าเนาะเหนือที่แน่ๆเหนือกว่าอาริมะเขียวเหนือกว่าจูโซฮาโลวีนแน่นอนคือเก่งที่สุดใน CCG แล้วนะครับถ้าไม่นับฮิเดะที่สามารถเปลี่ยนแท็กได้นะครับคือผมให้ตัวมันเนี่ยเก่งที่สุดแล้วใน CCG นะครับผมในตอนนี้ด้วยนะครับส่วนตัวแล้วนะครับเทียผมเนี่ยท็อปเทียเนี่ยในใจผมมีอยู่5 ตัวนะถ้าวันหลังอยากดูแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ลองคอมเมนต์ว่าอยากดูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะพยายามทำเทียให้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับมีอยู่5 คนเนาะ1คือฮิเดะยืน1แน่นอนนะครับ2อันนี้คือสามารถเบียดกับฮิเดะได้นะครับเบียดกับฮิเดะได้เลยก็คือตัวของคานิกิ1 ปีนะครับคานิกิ1 ปีเนี่ยไม่เล่นก็รู้แล้วว่าความสามารถมันโกงเพราะว่าแมคานิกมันเนี่ยทำให้เพื่อนทั้งอึดทำให้เพื่อนดาเมจแรงและตัวมันเองก็ดาเมจแรงแล้วก็เล่นได้ทั้งอันเทแล้วก็CCGขออภัยครับอันเทแล้วก็อาโอกิรินะครับนะตัวคานิกิใหม่ซึ่งผมมองว่ามันควรที่2ไม่ก็ที่1นะสำหรับกับฮิเดะนะครับแต่ฮิเดะมันได้ภาษีตรงที่มันเป็นตัวซับแล้วมันไปได้ทุกแท็กสามารถใส่แท็กติกซ่อมได้นะก็คือเพิ่มความสามารถให้เพื่อนได้นะครับแล้วก็ที่3ส่วนตัวเนี่ยผมให้เป็นอุตะแสงคืออุตะแสงเนี่ยมันบัฟหนักมากบัฟเป็นก้อนใหญ่แล้วก็ต่อยแรงต่อยซ้ำมีเคาน์เตอร์นะครับมีลดสเตตอีกฝ่ายซึ่งตัวละครที่ผมพูดมาเนี่ยนะสังเกตว่าตัวละครมันจะเพียบพร้อมหมดเลยเห็นไหม3 ตัวแรกทีเนี้ยมาตัวที่4กับตัวที่5เนี่ยก็คือผมให้สลับกันก็คือระหว่างอาริมะใหม่นะครับแล้วก็โทกะปีใหม่ซึ่งอาริมะใหม่เนี่ยผมให้ที่4โทกะใหม่ให้ที่5เพราะว่าเหตุผลก็คือตัวของอาริมะใหม่เนี่ยมันมีทีมให้เล่นแต่ตัวของโทกะใหม่เนี่ยทีมมันจะต้องการตัว1 ปีต้องการตัวโทกะ1 ปีแล้วก็ต้องการตัวของคานิกิ1 ปี
เพื่อให้อันเทมันฟูประสิทธิภาพคือถ้ามาครบอย่างนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าโทกะเนี่ยคะแนนผมให้เหนืออาริมะก็คือเป็นที่4อาริมะจะเป็นที่5แล้วก็โทกะใหม่มีการหลุมดำนะครับเนาะที่สำคัญเลยโทกะใหม่มีการหลุมดำเนาะประมาณนี้เนาะถ้าจัดอันดับ5เทียร์ในใจผมนะครับผมจะจัดประมาณนี้แล้วก็จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมคืออาริมะโดนหลุมดำเจอคนบ้านโตไม่ใช่ปัญหาครับถ้าคุณปั้นสุดพอและคำว่าปั้นสุดพอมันใช้ไม่ได้กับทุกตัวละครบางคนบอกว่าคงใช้เงื่อนไขคำว่าปั้นสุดพอใช้ได้กับทุกตัวมันจริงๆแล้วมันใช้ได้ไม่กับทุกตัวนะครับผมมันใช้ได้กับแค่บางตัวที่ถ้าถึงจุดหนึ่งคุณปั้นเลยจุดนั้นไปแล้วตัวละครมันจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับเนาะใครเป็นเมน CCG ผมแนะนำให้เปิดไว้และอีกอย่างหนึ่งคือผมมีลางสังหรณ์ว่าตัวละครระดับ SP นะครับจะเป็นระดับแรกหรือเปล่าที่ไประดับเวล400ได้เพราะว่าเราเคยเห็น Official เพจของ Break the Chain เขาประกาศเวล400เนาะแต่ตอนนี้ไม่รู้โพสต์หายไปไหนแล้วนะครับมีเวล400เข้ามาซึ่งเราสังเกตได้ว่าตัวละครระดับ SR นะครับเราจะมาได้สูงสุดแค่ระดับ L ทำระดับ LR นะครับผมโดยตัวละครที่เป็นระดับ SR หรือตัวละครลุงตั้งแต่กำเนิดเนี่ยจะสามารถได้สูงสุดคือ MR นะครับเนาะแต่ SP เนี่ยเป็นตัวละครใหม่เลยนะครับไม่ใช่ระดับSSR ด้วยเป็นระดับ SP เพราะฉะนั้นถ้าตัวละครถ้าเกมจะทำให้ตัวละคร SP ไประดับ400ได้ระดับเดียวมันไม่น่าแปลกใจแล้วก็ตัวคานิวัลหลังจากนี้ถ้าเป็นระดับ SP ล้วนก็ไม่น่าแปลกใจเช่นกันนะครับโดยอาจจะมีตัวละคร SSR อยู่คือเพื่อให้มันมีความแตกต่างเนาะคนที่ลงทุนกับแสงมืดก็ควรที่จะได้กำไรพูดถึงนะตามตรงนะควรที่จะได้กำไรมากกว่าลงทุนกับตู้ปกตินะครับเพราะว่าตู้แสงมืดมันไม่การันตีนะครับก็ถ้าจะให้แค่ตัวแสงมืดเป็น SP แล้วก็เวล400ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรนะครับสำหรับเกมแนวที่ต้องเติมนิดนึงหรือใช้การบริหารทรัพยากรนิดนึงนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวตรงนี้ขอจะตัดคลิปไปโชว์ให้เห็นว่าทำไมผมถึงใช้ทีมแบบไหนนะครับทำไมโดนหลุมดำแรงจริงไหมเบาจริงไหมจริงหรือเค้กความเก่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยให้คะแนนทีหลังเนาะเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผมไปชมกันได้เลยนะครับแล้วก็ตัดมาอยู่ในการสู้แบบเพื่อนสู้แบบส่วนตัวนะครับผมกับคุณแม็กเนาะ ID Link นะครับก็พลังเนี่ยอยู่ประมาณท็อป5ของเกมนะครับผมก็คือล้าน4นะครับโดยทีมที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นทีมสามัญที่คนคิดว่าเก่งที่สุดใน CCG ตอนนี้แล้วนะครับก็คือใช้เป็นจูโซแทนอาร์มอนนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นอาริมะนะครับผมเนาะเราพยายามจะเทสให้ทุกคนเหมือนกันนะครับก็คือตัวฮิเดะกดการ์ดเวล1แล้วก็อาริมะมืดเจอหลุมดำนะครับแล้วก็กดการ์ดเวล1ด้วยนะครับผมเนาะเรามาดูกันว่าถ้าเราเจอคนที่เขาบ้านโตล้าน4กว่าเนี่ยล้าน4กลางๆแล้วเนี่ยเราจะโดนหลุมดำแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคติดหลุมดำสวยครับวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับเราเหมือนเดิมเนาะจะเน้นอาริมะนะครับถ้าอาริมะไม่ขึ้นค่อยว่ากันครับล้าน7นะครับให้สังเกตทำค่าไว้นะดาเมจครั้งแรกล้าน7นะครับจะสังเกตว่าอาริมะมีการอัพการ์ดเห็นไหมจากขั้น1ไปขั้น2เพราะว่ามีตัวละครเลือดต่ำกว่า 50% ครบ2ตัวนะครับอัพการ์ดได้1ครั้งเนาะส่วนอันขวาเนี่ยที่อัพการ์ดอยู่เนี่ยเพราะว่ามีตัวตายนะครับอาริมะเลยอัพไปขั้น3นะครับผมประมาณนี้เนาะดาเมจล้าน7นะเราจำได้นะล้าน7นะครับต่อไปเราจะเปลี่ยนข้างหลังนะครับเป็นตัวของมาโดะนะครับผมจะเปลี่ยนข้างหลังเป็นของมาโดะนะครับก็ไปกันเลยเดี๋ยวจะขออนุญาตตัดคลิปนะครับจนกว่าจะเจอช็อตที่อาริมะติดหลุมดำเนาะเพราะว่ามันอาจจะลองหลายรอบนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเจอกันข้างในเลยครับผมโอเคครับรีหลายรอบเลยนะครับจนกว่าจะอาริมะจะติดหลุมดำเนาะอันนี้คือข้างหลังเราเป็นมาโดะแล้วนะครับผมเรามาดูดาเมจที่ทำได้กันนะครับเมื่อกี้ล้าน7เนาะดูกันว่าครั้งนี้จะได้เท่าไหร่นะครับผมแรงกว่านิดนึงนะครับจะสังเกตว่าหลักหมื่นเนาะเพราะว่าเราโดนหลุมดำด้วยนะครับแรงกว่าหลักหมื่นแต่ถ้าเราไม่โดนหลุมดำเนี่ยมันจะขึ้นไปแรงกว่าระดับหลักแสนได้นะครับผมมาโดตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซัพพอร์ตได้ดีกว่าอาริมาแล้วเพราะว่า1เลยครับ1คือ CP มาโดมันเยอะกว่านะครับถ้าเราใส่2เซลล์นะครับและอัพสุดเท่ากันนะอัพเซลล์ตัน CP มันจะเยอะกว่าอาริมะนิดนึงนะครับคือมันเยอะกว่าอันดับ1เลยอาริมะมันน้อยกว่าอันดับเดียวนะครับอันดับติดกันเลยนะครับ
แล้วก็เราไม่ค่อยโดนดีบัฟแดงแล้วนะครับผมเนาะอันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมมาโดมันดีกว่าแล้วก็ถ้าเราเล่นทีม3เนี่ยอาริมะมันยังไปอยู่ในทีมที่ขาดได้อย่างอันเทถ้าอันเทข้างหลังขาดก็อาริมะไปยืนข้างหลังได้นะครับผมเนาะอันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมใช้มาโดแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมาโดมันอึดกว่าอาริมะครับมันสร้างโล่ได้แน่นกว่าแล้วก็ถ้าเราได้เปิดก่อนเนี่ยมันก็ CP เยอะกว่าเนาะมันคาดหวังได้เยอะกว่านะครับในตอนนี้นะครับในคำว่าในตอนนี้นะครับผมก็นั่นสาเหตุว่าทำไมผมถึงเลือกข้างหลังเป็นมาโดนะครับแล้วต่อไปจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมข้างหน้าผมเลือกใช้อาร์มอนมากกว่าของจูโซนะครับเดี๋ยวจะเป็นอาร์มอนแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปหาช็อตที่อาริมาติดหลุมดำนะครับเนาะก็ไว้เจอกันข้างในช็อตที่ใช่เวลาที่ชอบครับผมโอเคครับเราได้ช็อตนี้แล้วนะครับจะสังเกตว่าการที่เราใช้อาร์มอนเนี่ยเราสามารถลบโล่อีกฝ่ายได้โดยที่ยังไม่ทันได้ตีสังเกตไหมครับอันนี้คือทำไมถึงใช้อาร์มอนนะครับทำไมถึงใช้เพื่อที่จะลบโล่นะครับอันนี้เป็นคำถามทำไมนะครับผมมาเหมือนเดิมเมื่อกี้ดาเมจ178,000เนาะลองดูกันว่าตอนนี้จะดาเมจเท่าไหร่2,100,000เห็นไหมครับเห็นความแรงที่มันเพิ่มมาไหมครับเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะอธิบายกันเดี๋ยวเล่นจบอันนี้ก่อนเนาะเราจะอธิบายกันมันเป็นเรื่องบางเรื่องที่หลายคนมองข้ามมันเป็นจุดเล็กๆที่หลายคนมองข้ามนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสังเกตให้เห็นแล้วนะว่าทำไมทีมที่ผมใช้ถึงเป็นทีมที่ดีที่สุดเนาะขออภัยนะครับก็เดี๋ยวเราไปตัดคลิปนะครับไปเจอกันข้างในหน้าสุดท้ายกันจบกันไปเรียบร้อยนะครับผมกับการพิสูจน์ให้เห็นเนาะว่าตัวมันเนี่ยถ้าคุณปั้นมาสุดนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับผมจะถึงจุดที่มันควรจะเป็นแล้วนะครับผมตัวมันเนี่ยมันไม่ได้กลัวหลุมดำแต่อย่างใดนะครับผมและก็อีกอย่างหนึ่งตัวเราเล่นทีมเราเล่นกัน4ตัวเราไม่ได้เล่นกันตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันโดนหลุมดำไม่ได้ปัญหาแต่ตอนนี้เราจะมาสรุปให้เห็นเลยว่าทำไมเราถึงใช้อาร์มอนทำไมเราถึงใช้มาโดสิ่งที่ใช้มาโดเนี่ยมันเข้าใจง่ายเนาะหนึ่งคือ CP เยอะกว่าอาริมะ2คือมันได้ทั้งในเรื่องของการป้องกันและก็การโจมตีนะครับผมคร่าวๆของมาโดคือตรงนี้นะครับส่วนของอาร์มอนเนี่ยจะสังเกตว่าผมใช้ไปอาร์มอนเนี่ยแทนของจูโซฮาโลวีนเนี่ยดาเมจเพิ่มมาหลายแสนเลยนะครับผมจาก1,700,000เพิ่มมา2,200,000ประมาณ4-5แสนนะครับผมเพื่ออะไรเราใช้เพื่อที่จะดิดโลครับตอนนี้สิ่งที่ CCG ขาดเลยคือตัวดิดโลซึ่งการกระทำหน้าที่ของดิดโลเนี่ยส่วนมากนะครับจะเป็นตัว DPS ที่มีดาเมจเปิดเทิร์นนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวของโทกะปีใหม่นะครับหรืออาโอกิริเนี่ยจะมีตัวที่เป็นระเบิดนะครับสายระเบิดตีหมู่นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยจะสังเกตว่าตัวระเบิดเนี่ยจะทำลายโล่ได้ง่ายกว่าตัว DPS นะครับเพราะว่าโล่เนี่ยเวลามันคิดความเสียหายเนี่ยมันติดคริก็จริงแต่ดาเมจมันเบาลงครับมันเบาลงเยอะมากนะครับแต่ดาเมจระเบิดเนี่ยมันคือดาเมจก้อนหนึ่งที่เข้ามาเยอะมากๆถ้าเกินความสามารถที่โล่รับได้โล่ก็หายแค่นั้นเลยครับผมง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเมื่อก่อนนะครับCCG มันถึงเก่งเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยคนเราเนี่ยแท็กติกอย่างน้อยสร้างโล่อย่างน้อยการอัพดาวการอัพอะไรเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็แค่6ดาวไม่ได้อัพดาวในได้โล่มาเพิ่มแต่ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งตัวที่ตัวที่สิ่งที่ทำให้ได้โล่ได้ง่ายขึ้นหรือตัวที่ทำให้เพื่อนได้บัฟสเตตเยอะขึ้นได้ลดดาเมจได้ลดดาเมจที่ได้รับลดดาเมจที่อีกฝ่ายสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโนโลหรือตัวอะไรก็ตามเนาะคือเมตาตอนนี้เนี่ยมันเป็นเมตาในเรื่องของการสร้างความอึดนะครับตัวยุคใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอึดนะครับไม่ว่าจะมีฮิเดะในทีมอีกก็เพิ่มความอึดเข้าไปอีกนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสังเกตว่าทำไมอาริมะมันเบาเพราะว่ามันเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เจอหลุมดำอีกแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคุณปั้นไม่สุดนะครับเหตุผลมีแค่นั้นเลยครับที่มันดูหล่องแหล่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคาดการณ์ในอนาคตอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมี CCG ที่เป็นคล้ายๆอาร์มอนก็คือเป็นสาย DPS นี่แหละหรือเป็นสายอะไรก็ตามที่มีดาเมจในการเปิดเทิร์นโดยที่ไม่ต้องกดการ์ดเพื่อที่จะดิดโล่หรืออาจจะมีตัวตีหมู่แบบอายาโตะเขียวที่เป็นสายระเบิดนะอาริมะเขียวอย่างเงี้ยที่เป็นสายระเบิดนะครับเพื่อทำการดิดโล่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาริมะเนี่ยมันควรกดใบที่3เพื่อที่จะ
1มีโอกาสอัพการ์ด2ทางก็คือจากลูกบอลเวลแดงจากลูกบอลแดงก็คืออัพไปเลเวล3หรือจากแพสซีฟที่ถ้าอีกฝ่ายเลือดต่ำกว่า 50% ครบ2ตัวจะอัพไปเลเวล2อัพได้1ขั้นใช้คำนี้อัพได้1ขั้นนั่นคือเหตุผลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรกดฮิเดะแล้วก็การ์ดตัวใดตัวหนึ่งเพื่อที่จะทำให้อาริมะอัพการ์ดแล้วก็อาริมะมืดใบที่3นึกออกไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตัวไหนกดใบที่2คุมเท่าตัวอาริมะเองแล้วเราเลยจำเป็นที่จะต้องกดอาริมะใบที่2นึกออกไหมจริงๆแล้วตำแหน่งของอาริมะมันควรเป็นใบที่3นึกออกไหมครับเนาะประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นอาริมะคร่าวๆแล้วก็การจัดทีมแล้วก็เหตุผลส่วนตัวนะผมมองว่ามันไม่ได้กากหรอกแต่แค่ว่ามันอยู่ในเมตาที่อีกฝ่ายทีมอีกฝ่ายเริ่มอึดขึ้นมาแล้วเราตีเบาแล้วเราโดนหลุมดำเข้าไปอีกนะครับแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณปั้นไปแน่นแค่ไหนคุณเป็นเมนสาย CCG แค่ไหนนะครับและตัวละครเนี่ยเราไม่ได้ลงเล่นตัวเดียวเราลงเล่นกัน4ตัวเนาะต่อให้โดนหลุมดำเนี่ยเราก็สามารถปั้นได้แล้วถ้าอนาคตเราต้องมานั่งเลือกเลดอัพเป็นอาริมะทั้งที่คนอื่นเขาไปหาตัวใหม่กันแล้วเราก็จะเสียโอกาสตรงนี้ไปนึกออกไหมครับเวล400อีกถ้าสมมติใช้ได้แค่ SP ขึ้นมาจะทำยังไงเพราะว่าเราไม่มี SP ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงช่วงให้คะแนนเนาะถ้าคุณไม่ใช่เมน CCG นะครับแล้วคุณเปิด0 ถึง 3 ดาวเนี่ยผมให้คะแนนแค่3เห็นด้วยกับการที่บอกว่ามันกากนะครับถ้าแค่นั้นนะผมให้เห็นด้วยกับคำว่าที่มันกากดาเมจเบานะครับแต่ถ้าคุณเป็นเมน CCG แต่ไม่ได้เป็นเมนแท้อาจจะเล่นเป็น CCG ทีม2หรือทีม3เนาะแล้วเปิดประมาณ6 ดาวนะครับผมให้คะแนนขึ้นมาอยู่ที่ 3.5 ให้ไม่เยอะเพราะว่าอย่างที่บอกความสำคัญของอาริมาเนี่ยมันอยู่ที่สกิลตรงนี้ขออภัยครับมันอยู่ที่สกิลตรงอัพขั้นนะครับก็คือ9สกิลตรงนี้มันทำให้อาริมะอึดขึ้นหลายคนบอกว่าอาริมะบางเพราะว่ามันบดถึงตรงนี้ไม่ได้นึกออกไหมครับการที่เราเพิ่มบัฟด้านการป้องกัน5บัฟและบัฟด้านการโจมตี4บัฟมันมีผลอย่างมากสำหรับตัวละครสายดาเมจนึกออกไหมครับเนาะก็ถ้าทำถึงแค่6 ดาวนะครับผมให้ 3.5 แต่ถ้าคุณทำได้ 3S หรืออย่างน้อยๆเนี่ยปลด9 เม็ดนี้ครบก็คือเนี่ย3 อันล่างจะว่างเนาะ3 อันล่างจะว่างปลด9 เม็ดนี้ได้ครบเนี่ยผมให้5 เต็ม 5เลยให้กระโดดเลย9กระโดดเลยและยิ่งถ้าคุณเป็นเมน CCG นะ10 ถึง 20 เต็ม 5ยิ่งได้เลยครับเพราะว่าดาเมจมันแรงต่อให้คุณโดนหลุมดำแต่ดาเมจหลุมดำเนี่ยคุณทำได้ถึง2 ล้านเกือบ2 ล้านนึกออกไหมครับมันก็แรงแล้วเราสิ่งที่ผมเทสเนี่ยผมเทสกับคนที่เขาเป็นเมน RO จริงๆทีมอึดจริงๆพลังล้าน4ไม่ใช่ไก่กาแน่นอนนะครับเนาะประมาณนี้เนาะคะแนนก็ส่วนทีมอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำทีมมาอีกครับเพราะว่าผมมองว่าตัวของอาริมะใหม่เนี่ยมันทำให้ CCG หลายตัวเนี่ยอาจจะกลับมาเล่นได้ใช่แค่คำว่าอาจจะเนาะส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะเอากลับไปชุบชีวิตให้ตัวของอาริมะแสงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวทำคลิปออกมาทีหลังเนาะส่วนคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ผมตั้งใจทำจริงๆเนาะใครดูแล้วเนี่ยชอบก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามนะครับพูดคุยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนตัวเทียร์ตัวละครถ้าใครยังอยากดูเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูเนาะถ้ามีคนสนใจเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำมาให้เนาะแต่ว่าเน้นย้ำว่าเป็นเทียร์ส่วนตัวนะครับส่วนมีหลายคนที่เขาอยากเห็นคู่มือใหม่นะครับเดี๋ยวผมต้องใช้เวลาในการทำนิดนึงพอสมควรนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวมากไปกว่านี้นะครับผมโดยสรุปแล้วคือโกงครับโกงในระดับโนโรแต่แค่ไม่ถึงคีเดะแค่นั้นเองครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ